ขอให้องค์พระเจ้าแห่งสันติสุขขอให้ท่านเป็นคนบริสุทธิ์หมดจดและทรงรักษาทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายของท่านไว้ให้ปราศจากการติเตียนจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าของเราเสด็จมาพระเจ้าที่รักขอพระเจ้าทรงอวยพรวันเวลาของลูกขอทรงสำแดงพระกรุณามาเหนือชีวิตขอทรงมอบสันติสุขครอบครองใจของลูกขอทรงสถิตนำหน้าติดตามอยู่เคียงข้างและอบล้อมตัวลูกไว้ให้สันติสุขและความชื่นชมยินดีปกคลุมคนรอบข้างลูกขอบคุณพระเจ้าที่ทรงอวยพรชีวิตของลูกในนามพระเยซูคริสต์อาเมนข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าพระบิดาที่รักพระองค์ทรงเป็นแหล่งกำลังในชีวิตของลูกและโดยกำลังของพระองค์นั้นลูกจึงสามารถกระทำทุกสิ่งได้เมื่อลูกอ่อนล้าพระองค์จะฉุดลูกให้ลุกขึ้นเมื่อลูกท้อแท้พระองค์คือผู้ปลอบประโลมและเป็นผู้ยกชูจิตใจของลูกลูกขอบคุณที่ลูกสามารถมีชีวิตอยู่เหนือทุกสถานการณ์ที่ลูกกำลังเผชิญได้โดยพระกำลังที่มาจากพระองค์ลูกขอบคุณสำหรับเรี่ยวแรงใหม่ที่มาในทุกๆเช้าพร้อมกับเช้าวันใหม่ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์อาเมนบ่มีสิ่งใดจะมาแยกหมู่เฮาออกจากความฮักของพระเจ้าได้พระเจ้าที่ฮักความฮักของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่และมั่นคงบ่มีอันหยังจะมาขวางกั้นความฮักของพระเจ้าที่มีต่อลูกได้ลูกจะบอกกับตัวเก่าผู้วันว่าพระเจ้าฮักลูกลูกเป็นที่ฮักของพระองค์บ่ว่าลูกจะเจอกับสิ่งที่บ่ดีก็ว่าภัยอันตรายที่เข้ามาความฮักของพระองค์ที่มีต่อลูกก็จะบ่มีวันเปลี่ยนแปลงย้อนจะอ่านลูกจะบอกหัวลูกจะบ่สั่นคลอนต่อสิ่งใดลูกเชื่อว่าลูกเป็นที่ฮักของพระองค์ลูกจะมีชีวิตซึ่งบ่ขาดอันหยังเลยเพราะลูกอยู่ในความฮักมั่นคงของพระองค์และสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตของลูกลูกขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนข้าแต่พระบิดาที่ลูกเชื่อและไว้วางใจขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตและนำชีวิตของลูกขอบคุณแผนงานที่เต็มไปด้วยสวัสดิภาพที่ทรงมอบให้แก่ชีวิตของลูกลูกขอมอบความปรารถนาความฝันเป้าหมายสำหรับชีวิตครอบครัวการงานการเงินและการรับใช้ของลูกไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์สุภาษิต16ข้อ3กล่าวว่าจงมอบแผนงานของเจ้าไว้กับพระเจ้าแล้วแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนาลูกเชื่อว่าเมื่อลูกมอบแผนงานทั้งหมดที่มีไว้กับพระองค์แล้วพระองค์จะเป็นผู้กระทำให้สำเร็จเกินกว่าที่ลูกจะคาดคิดได้เพราะฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้แต่พระเจ้าสามารถกระทำได้ทุกสิ่งลูกจึงอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์พระเจ้าที่รักลูกรู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับลูกไม่ว่าจะดีหรือร้ายพระองค์จะทรงก่อให้เกิดผลดีแก่ลูกอย่างแน่นอนเรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์เพราะลูกดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าขอพระองค์ทรงขยายอาณาเขตในชีวิตของลูกให้กว้างขึ้นขอทรงเพิ่มพูนชีวิตของลูกให้เกิดผลเป็นร้อยเท่าในทุกๆด้านเพื่อทุกสิ่งที่ลูกได้กระทำพระองค์จะได้รับเกียรติได้รับการยกย่องสรรเสริญและเพื่อชีวิตของลูกจะเกิดผลเป็นพระพรต่อผู้คนได้อย่างมากมายอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมนข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดรับโทษบาปทั้งสิ้นแทนลูกลูกข้ออธิษฐานต่อพระองค์ว่าลูกเชื้อวางใจในพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูกข้อสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นของลูกทั้งทางกายวาจา
จและความคิดข้อพระองค์ทรงยกโทษให้ลูกและข้อมอบชีวิตให้พระเยซูคริสต์เข้ามาสถิตอยู่ในใจเป็นพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตของลูกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมนพระเจ้าพระบิดาในทุกๆวันลูกต้องพบกับการตัดสินใจอยู่เสมอและลูกปรารถนาที่จะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องขอทรงโปรดสำแดงให้ลูกเห็นว่าสิ่งใดที่ดียอดเยี่ยมที่อยู่ในนามพระทัยของพระองค์ขอโปรดสำแดงผ่านถ้อยคำผ่านบุคคลหรือด้วยวิธีการของพระองค์เพื่อลูกจะได้รู้และตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเพื่อลูกจะพบกับพระพรในเส้นทางที่ลูกได้เลือกข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์ปิติยินดีที่จะกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์พระธรรมของพระองค์อยู่ในจิตใจของข้าพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมนผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดผู้อยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จะทูลพระเจ้าว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจเพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ตัวท่านจากกับของพรานนกและจากโรคภัยอย่างร้ายแรงนั้นพระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ความสัตย์สุจริตของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้งท่านจะไม่กลัวความเสียสยองในกลางคืนหรือกลัวลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวันหรือโรคภัยที่ไล่มาในความมืดหรือโรคซึ่งทำลายในเที่ยงวันพันคนจะล้มอยู่ที่ข้างๆท่านหมื่นคนที่มือขวาของท่านแต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่านเพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรักเราจะช่วยกู้เขาเราจะป้องกันเขาไว้เพราะเขารู้จักนามของเราเมื่อเขาร้องทูลเราเราจะตอบเขาเราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบากเราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขาเราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาวและสำแดงความรอดของเราแก่เขาพระเจ้าที่รักลูกขออธิษฐานตามพระสัญญาของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์อาเมนพระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงเป็นความหักอันมั่นคงทรงทอมสุภาพทรงเมตตากรุณาทรงกิ่วซาและทรงให้อภัยลูกอธิษฐานขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางในครอบครัวของลูกและพี่น้องผู้เชื่อทุกคนขอความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นเต็มไปด้วยความหักที่มีพระองค์เป็นแบบอย่างเกิดขึ้นและเป็นจริงในครอบครัวของลูกขอการเจิมของพระองค์มาเหนือสมาชิกทุกคนในครอบครัวให้ทุกคนประกอบไปด้วยสติปัญญาความรอบรู้ที่มาจากพระองค์ขอสุขภาพที่ดีเลิศเป็นของทุกคนขอการปกป้องขอการอารักขาของพระองค์ปกคุ้มหอมล้อมชีวิตของทุกคนไว้ขอความโปรดปรานและการอวยพรอย่างมากมายของพระองค์สถิตอยู่เหนือชีวิตของสมาชิกทุกคนในครอบครัวของลูกตลอดไปลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมนพระเจ้าที่รักขอบคุณพระสัญญาความสัตย์ซื่อของพระองค์การอวยพรที่มีมายังธุรกิจการงานของลูกที่ทรงทำให้เกิดความมั่นคงรุ่งเรืองและมั่งคั่งลูกขอพึ่งพาพระองค์ทุกสิ่งที่มีขอวางไว้ในมือของพระองค์ขอการอวยพรไปยังผู้เกี่ยวข้องในธุรกิจลูกค้าทีมงานผู้สนับสนุนทุกคนให้เขาเหล่านั้นมีสุขภาพที่ดีเลิศขอทรงเสริมกำลังเราทุกคนให้สามารถต่อสู้กับสิ่งล่อลวงได้ไม่ว่าจะเป็นกับดักของความโลภในชื่อเสียงและเงินทองขอสันติสุขของพระเยซูคริสต์ปกคลุมชีวิตขอปัญญาของพระองค์นำทิศทางในการทำธุรกิจขอบคุณพระพรทุกอย่างที่ทรงโปรดอวยพรแก่ลูกแล้วอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าลูกระลึกถึงมิตรสหายเพื่อนพ้องพี่น้องของลูกขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรแก่พวกเขาในขณะที่เขากำลังเผชิญกับความทุกข์ยากทั้งกายและใจขอทรงฟื้นฟูจิตใจให้ความเครียดความกลัวความวิตกกังวลหลุดหายไปจากชีวิตของเขาลูกทูลขอสันติสุขของพระเจ้าที่จะคุ้มครองจิตใจของเขาไว้ขอพระองค์ทรงอวยพรในทุกสิ่งที่เขาได้กระทำในทุกที่ที่เขาได้ไปในทุกถ้อยคำที่เขาเปล่งออกมาขอพระเจ้าปกป้องเขาไว้ให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงขอให้เขาได้รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้นมีประสบการณ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้นและใกล้ชิดพระองค์มากยิ่งขึ้นในทุกๆวันขอทรงช่วยกู้เขาจากสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมนพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดูเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะบอกขาดสนพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงตีทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์บ่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์คาถาและทานพระกรของพระองค์เล่าโลมข้าพระองค์พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่แน่ทีเดียวดีความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจพระเจ้าที่ฮักลูกขออธิษฐานตามพระสัญญาของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์อาเมนข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นจอมเจ้านายในชีวิตของลูกขอพระองค์ทรงครอบครองชีวิตความคิดและจิตใจของลูกให้ทางทั้งสิ้นที่ลูกดำเนินไปนั้นเป็นของพระองค์ลูกขอตัดสัมพันธ์กับวิญญาณต่างๆที่ไม่ใช่พระวิญญาณของพระเจ้าที่ลูกเคยเข้าไปเกี่ยวข้องบัดนี้สิ่งเหล่านั้นจะไม่มีสิทธิ์มีส่วนในชีวิตของลูกอีกต่อไปลูกขอประกาศว่าชีวิตของลูกในเวลานี้เป็นของพระเยซูคริสต์แต่เพียงผู้เดียวที่เข้ามาครอบครองในชีวิตในจิตใจในความคิดและในจิตวิญญาณของลูกลูกขอบคุณที่พระเยซูคริสต์ทรงปลดปล่อยลูกให้เป็นไทยแล้วขอพระองค์ทรงนำลูกไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตและลูกจะขอติดตามพระองค์สืบไปอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมนมันไม่ได้ว่านมันไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ซาส้มเหมือนในยุ่งช่างแต่พระบิดาของทานทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงนกวายทานทั้งหลายมีประเสริฐกว่านกหรือพระเจ้าพระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาแห่งการเลี้ยงดูลูกจะไม่กระวนกระวายหรือกังวลใจต่ออะไรอีกแต่ลูกจะขอเชื้อและมั่นใจในพระสัญญาของพระองค์พระเจ้าทรงทราบความต้องการของลูกและจะทรงประทานสิ่งที่ดีที่สุดในเวลาที่เหมาะสมแต่ท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ลูกอธิษฐานขอบคุณพระบิดาในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนข้าพระองค์เปรมปรีอยู่ในร่มปีกของพระองค์จิตวิญญาณของข้าพระองค์เกาะติดอยู่ที่พระองค์พระหัตถ์ขวาของพระองค์ชูข้าพระองค์ไว้วันนี้ลูกอธิษฐานขอการปกป้องมายังพี่น้องทุกคนไม่ว่าพวกเขาจะไปที่แห่งหนไหน
ขอพระหัตถ์ของพระองค์ปกป้องและคุ้มครองพวกเขาให้พ้นจากอุบัติเหตุหรือเหตุร้ายใดๆพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บหรือการจู่โจมของมารซาตานขอพระเจ้าปกป้องย่างเท้าของเขาไว้ขอพระองค์เป็นโล่เป็นป้อมปราการอันมั่นคงเป็นที่ลี้ภัยเป็นที่กำบังที่เข้มแข็งให้กับพวกเขาและขอพระองค์ประทานสติปัญญาเพื่อจะช่วยให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปกป้องอย่างเต็มขนาดของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์อาเมนดูก่อนพี่น้องทั้งหลายผู้เป็นที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะต้องขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านอยู่เสมอเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกท่านไว้ตั้งแต่เดิมถึงความรอดโดยพระวิญญาณทรงชำระท่านให้บริสุทธิ์และโดยท่านได้เชื่อความจริงพระบิดาที่รักลูกขอบคุณที่พระองค์ทรงเลือกและเรียกให้ลูกเป็นบุตรที่รักของพระองค์ขอทรงสอนให้ลูกจดจำสิ่งสารพัดที่ทรงประทานให้ขอให้ลูกรับใช้อย่างสัตย์ซื่อในฐานะบุตรของพระองค์ขอทรงเปิดตาใจเปิดชีวิตของลูกเพื่อที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานและเคลื่อนไหวขอให้ชีวิตลูกเชื่อฟังและทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อลูกจะได้รู้ถึงน้ำพระทัยของพระบิดาขอทรงสอนให้ลูกใช้ของประทานที่มีรับใช้พระองค์เสริมสร้างผู้อื่นเป็นพรต่อผู้อื่นไม่ใช่เพื่อตัวของลูกเองแต่เพื่อแผ่นดินของพระองค์จะมาตั้งอยู่ในผืนแผ่นดินนี้เพื่อผู้คนมากมายจะได้ยินข่าวประเสริฐและได้รับความรอดขอชีวิตของลูกจะเป็นอุปกรณ์เป็นภาชนะที่ใช้การได้เป็นชีวิตที่อยู่เพื่อรับใช้พระองค์อย่างแท้จริงลูกขอบคุณพระบิดาในนามพระเยซูคริสต์อาเมน